เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบนโลกที่เราอยู่ทุกๆวันนี้เนี่ยนอกจากจะมีสัตว์ลึกลับเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในตามธรรมชาตินะครับยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะที่อาจจะซ่อนตัวอยู่เช่นกันนะครับนั่นก็คือพืชลึกลับนั่นเองนะหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า cryptid plants พฤกษาลึกลับนะครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอากูหนวดหินนะครับช่องนี้เนี่ยผมจะนำเรื่องต่างๆที่น่าสนใจหรือสนุกสนานเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะหรือบางทีมีนิยามอะไรที่คนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก็ตขนาดนั้นเนี่ยผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็อธิบายให้เข้าใจขึ้นนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจกันนะครับว่ามีสัตว์วิเศษหรือว่าสัตว์ลึกลับอะไรที่เกี่ยวข้องกับพืชเนี่ยบ้างนะครับบนโลกนี้นะโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับโอเคอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะลงไปสู่เนื้อเรื่องของเราเนี่ยเราจะต้องมารู้ความหมายกันก่อนนะเพื่อที่เวลาเราฟังเนี่ยเราจะได้ไม่งงนะครับว่าแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ในประเภทไหนบ้างนะครับประเภทที่1เนี่ยก็คือ cryptids นะซึ่งผมจะเคยพูดคลิปก่อนไปแล้วแต่ขอเอามาพูดซ้ำอีกนิดนึงสั้นๆนะครับ cryptids คืออะไร cryptids ก็คือเป็นสัตว์ลึกลับนะครับที่เขาเชื่อว่าอยู่ในโลกเดียวกับเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันซ่อนตัวอยู่ในตามธรรมชาตินะก็คือมันแอบอยู่ในตามธรรมชาติหรือว่าเราอาจจะยังหามันไม่เจอนะครับซึ่งเราสามารถแบบหาร่องรอยของมันได้แล้วก็สามารถจับตัวมันได้นะมันอาจจะทิ้งร่องรอยทิ้งขนทิ้งรอยเท้าอย่างนี้ไว้ได้นะครับแล้วคริปติดมีอะไรบ้างนะก็อย่างเช่น Bigfoot Loch Ness Monster Nessie Mothman Wendigo Chupacabra นี่ก็เป็น Cryptids นะครับประเภทที่2เนี่ยก็คือ Cryptid Plants นะ Cryptid Plants เนี่ยก็คือเหมือน Cryptid เลยนะก็คือเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้เหมือนกันแต่ว่าซ่อนตัวอยู่ตามธรรมชาติแต่ว่า Cryptid Plants จะเป็นพืชนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นพืชที่ซ่อนตัวอยู่ในตามธรรมชาตินั่นเองนะ Cryptid Plants มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปฟังกันวันนี้นะครับเพราะงั้นขอข้ามไปก่อน3นะครับก็คือ mythical creatures คำว่า myth เนี่ยแปลว่าตำนานเพราะงั้น mythical creatures แปลว่าสัตว์ในตำนานนะครับคือสัตว์ในตำนานเนี่ยอาจจะอยู่ในตามตำนานต่างๆของแต่ละวัฒนธรรมนะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องแต่งแล้วเราไม่สามารถจะไปเจอมันได้ง่ายๆขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าสัตว์ในตำนานเนี่ยไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกับเรานะครับ mythical creatures มีอะไรบ้างที่มันมีความแบบแฟนตาซีหน่อยๆนะfairies elf มังกรโนมยูนิคอร์นเมอร์เมดอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็คืออยู่ในหมวดของ mythical creatures นะครับผมคืออย่างนี้นะครับทุกคนประเภทที่2นะครับ cryptid plants เนี่ยมันมีน้อยมากๆนะบนโลกนี้นะผมก็เลยคิดว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะรวบทั้ง3ประเภทนะทั้ง cryptid plants แล้วก็ mythical creatures ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพืชเนี่ยผมจะเอามานำเสนอในคลิปนี้นะครับซึ่งพอเอา3ประเภทมารวมกันแล้วเนี่ยก็มีเยอะขึ้นมากๆเลยนะพอเราสำรวจดูจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการท่องเที่ยวกันนะครับว่าในแต่ละทวีปในแต่ละประเทศเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ลึกลับอะไรที่เกี่ยวข้องกับพืชบ้างนะครับซึ่งเราจะทำการเดินทางตั้งแต่ทวีปอเมริกาไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมจะข้ามทวีปแอนตาร์กติกากับออสเตรเลียนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็ยังหาข้อมูลไม่ค่อยได้นะครับโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วเราก็เริ่มกันที่ทวีปแรกกันเลยละกันนะครับ1นะครับก็คือ Mothman ไม่ใช่ Mothman นะครับคนละอย่างนะ Mothman เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างคล้ายๆคนตัวเนี่ยจะปกคลุมไปด้วยมอสพืชมอสอะแล้วก็จะมีดวงตาที่เป็นกลมๆเหลืองๆแดงๆใหญ่ๆเขาบอกว่าเคสแรกเนี่ยก็คือในปี1978นะมีคู่แฟนคู่หนึ่งนะครับที่เขากำลังนอนชิลอยู่ที่หาดหนึ่งในรัฐฟลอริดานะแล้วเขาก็สังเกตเห็นนะครับไกลๆนะว่ามีชายตัวใหญ่ที่สวมเสื้อโค้ทใหญ่ๆนะ
แล้วเขาก็เหมือนมองว่านั่นอะไรเสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยเขาถึงรู้ว่าไม่ใช่ชายสวมเสื้อโค้ทนะครับเป็นคล้ายๆกับมอสแมนนั่นแหละแล้วก็มีดวงตากลมโตสีแดงๆเหลืองๆเนี่ยมองเขาอยู่นะเขาบอกว่า2คู่นี้เนี่ยคือวิ่งนะครับวิ่งออกจากจุดนั้นนะแล้วพอตอนหลังเนี่ยกลับไปที่จุดเดิมเนี่ยมอสแมนเนี่ยคือไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่หลงเหลือเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นก้อนมอสที่ตกอยู่แถวๆนั้นอันนี้คือเคสแรกนะอีกเคสหนึ่งเนี่ยก็คือเขาบอกว่ามีสามีภรรยาสูงวัยคู่หนึ่งนะครับที่เขากำลังเดินเล่นอยู่ใน Red Reef Park นะในรัฐฟลอริดานั่นแหละเขาบอกว่าตอนค่ำๆเนี่ยเขาก็เดินเล่นกันอยู่2คนเดินช้าๆแล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าไอ้พุ่มไม้มันมีอะไรขยับนะแล้วคนที่เป็นภรรยาเนี่ยเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นนกแน่ๆเลยเขาก็เลยแบบชะเง้อหน้าไปมองนะครับใกล้ๆนะแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็คือเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบมองแบบตากลมโตกลับนะแล้วเขาบอกว่าคือ2คู่นี้เนี่ยเป็นสูงวัยแต่คือวิ่งแบบวิ่งเร็วที่สุดที่จะวิ่งได้นะครับแล้วเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเคสที่ใกล้ที่สุดนะครับที่เห็นมอสแมนนะแล้วก็ยังมีเคสอื่นๆที่เห็นอีกแต่ว่าอันนี้เป็น2เคสที่แบบชัดๆเลยนะครับ2นะครับ Cactus Cat หรือว่าตรงๆตัวเลยก็คือแมวกระบองเพชรนะครับซึ่งเขาบอกว่า Cactus Cat เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนแมวทั่วๆไปนะแต่ว่าจะมีขนที่เหมือนหนามกระบองเพชรนะแล้วก็ขนาดตัวเนี่ยจะใหญ่กว่าแมวทั่วๆไปจะใหญ่เท่าๆกับแมวป่าบ๊อบแคทนะครับซึ่งสามารถถูกพบเจอได้ในรัฐแคลิฟอร์เนียนิวเม็กซิโกแล้วก็เนวาดาแถบที่มันมีกระบองเพชรเยอะนั่นแหละเราถึงอาจจะเจอ Cactus Cat ได้นะซึ่งเขาบอกว่า Cactus Cat เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบอยู่กันหลายๆตัวนะครับแล้วในตอนกลางวันเนี่ยที่มันกำลังพักผ่อนมันหลับอยู่เนี่ยมันจะนอนนะแล้วมันจะขดตัวเป็นกลมๆนะครับคล้ายๆกับต้นกระบองเพชรที่มีลักษณะกลมๆอ่ะเพราะงั้นเวลาที่ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะไม่สังเกตนะครับว่าอันนั้นคือสิ่งมีชีวิตคนจะเข้าใจผิดว่ามันคือต้นกระบองเพชรกลมๆนั่นเองนะครับในวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำนะในประเทศเวเนซุเอลาหรือว่าโคลัมเบียเนี่ยไกยาลีก็จะออกมานะครับซึ่งลักษณะของไกยาลีเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าจะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างคล้ายๆสัตว์เลื้อยคลานแต่ว่าบนหัวเนี่ยจะมีรูปร่างรูปทรงคล้ายๆกับเห็ดนะครับแล้วจะมีสีแบบออกเหลืองๆฟ้าๆนะแล้วบริเวณลำตัวเนี่ยจะเป็นพืชทั้งหมดนะครับเขาบอกว่าขนาดไกยาลีเนี่ยสูง2 เมตรครึ่งนะครับก็คือสูงกว่ามนุษย์มากๆเลยอย่างที่บอกนะครับว่าวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำเนี่ยไกยาลีจะออกมาแต่ว่าในวันที่แบบร้อนๆแห้งแล้งเนี่ยไกยาลีก็จะอาศัยอยู่ในดินนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปเห็นเหมือนรังมดที่มันปูดขึ้นมาจากดินเนี่ยเป็นสัญญาณที่บอกว่าไกยาลีเนี่ยใกล้จะออกมาแล้วนะน่ารักไหมเขาบอกว่าไกยาลีเนี่ยกินวัวนะครับแล้วเขาบอกว่าไกยาลีเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิ่งเร็วมากๆแล้วก็แขนขาแข็งแรงมากๆนะแล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ลัสฟูลมากๆชอบผสมพันธุ์นะตัวผู้ของไกยาลีเนี่ยจะมีเมีย2 ตัวนะครับและไกยาลีเนี่ยจะชอบมนุษย์ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะบางทีมันก็จะลักพาตัวมนุษย์ที่เป็นผู้หญิงไปบ้างเหมือนกันนะครับเขาเล่าให้ฟังว่ามีวิธีจัดการกับไกยาลีด้วยนะถ้าเราเจอไกยาลีเนี่ยแล้วมันทำลายเราเนี่ยเราจะต้องยิงธนูนะครับซึ่งลูกธนูเนี่ยตรงหัวมันต้องทำจากกระดูกและเล็งไปที่ไตของไกยาลีนะถ้าโดนปุ๊บเนี่ยไกยาลีอาจจะอ่อนแอหรือถึงขั้นตายได้นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดไปเที่ยวที่เวเนซุเอลาหรือว่าโคลัมเบียเนี่ยอย่าลืมพกธนูที่ทำจากกระดูกนะครับโอเคนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เกี่ยวข้องกับพืชในทวีปของอเมริกาเหนือแล้วก็อเมริกาใต้นะครับถ้างั้นเราไปทวีปต่อไปกันเลยนั่นก็คือทวีปแอฟริกานะครับผมโอเคต่อไปนะครับก็คือทวีปแอฟริกานะสิ่งมีชีวิตที่ดังที่สุดแล้วก็พบเห็นมากที่สุดนะนั่นก็คือ Man Eating Tree ต้นไม้กินคนซึ่งลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับกิ่งก้านของมันเนี่ยสามารถขยับได้นะถ้าเกิดใครเข้าไปในรัศมีของมันเนี่ยมันก็จะไปจับมาแล้วพอมันจับมาเนี่ยก็อาจจะ
เจาะเข้าไปดูดเลือดคุณก็ได้หรือว่ามันจะเขมือบคุณเลยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่ง Man Eating Tree เนี่ยมันมีหลายชื่อมากๆนะในแต่ละประเทศเพราะว่ามีหลายประเทศที่เจอต้นไม้ประมาณนี้นะครับต้นที่ดังมากๆเนี่ยก็คือเป็นต้นไม้ที่มาดากัสการ์นะครับที่ชื่อว่า The Madagascar Tree นะตรงตัวเลยเขาเล่าให้ฟังว่ามีชาวเยอรมันคนหนึ่งนะครับที่เขาไปเที่ยวที่มาดากัสการ์มาแล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเจอคนเผ่าหนึ่งนะชื่อว่าโคโดไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับซึ่งเผ่านี้เนี่ยเขาจะเหมือนคล้ายๆกับสังเวยมนุษย์นะให้กับต้นไม้กินคนต้นหนึ่งนะครับคนก็แบบโหตกใจกันมากเลยว่ามันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอตอนหลังเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหลอกลวงนะเพราะว่าพอเขากลับไปตรงจุดนั้นเนี่ยเขาไม่พบเจอต้นไม้ต้นนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีชนเผ่าที่ชื่อนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือมาดากัสการ์ทรีนะไปอีกประเทศหนึ่งนะนั่นก็คือนิคารากัวเขาบอกว่าในประเทศนิคารากัวเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆ Man Eating Tree เหมือนกันนะครับซึ่งเขาจะใช้ชื่อว่าThe Vampire Vine นะก็คือเถาวัลย์แวมไพร์นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นเถาวัลย์ที่เจาะเข้าไปในตัวมนุษย์และดูดเลือดมนุษย์นะครับคนในนิคารากัวท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ไม่เรียกชื่อนี้นะชื่อที่เขาเรียกเนี่ยก็คือ The Devil's Snare นะครับใช่ครับชื่อเหมือนในเรื่อง Harry Potter เลยผมคิดว่าในเรื่อง Harry Potter เนี่ยเขาน่าจะเอามาจากตำนานนี้จากนิคารากัวนะซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่ามีนักธรรมชาติวิทยาคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าดันสตันนะเขากำลังศึกษาเกี่ยวกับพวกพืชแล้วก็ดอกไม้นะครับที่ประเทศนิคารากัวระหว่างที่เขากำลังศึกษาอยู่เนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนหมาร้องนะครับอย่างทุกข์ทรมานนะในป่าเอ็งในป่าเลยแล้วเขาก็เลยเหมือนตามเสียงนั้นไปนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็คือเป็นน้องหมานะที่กำลังโดนเถาวัลย์ที่ขยับได้เนี่ยกำลังแบบขอไม่เล่ารายละเอียดแล้วกันนะครับมันน่ากลัวนิดนึงนะซึ่งดันสตันเนี่ยเขาก็ตกใจมากนะแล้วเขาก็พยายามเข้าใกล้ที่สุดที่จะเข้าใกล้ได้เพราะเขาอยากจะศึกษาว่าอันนี้มันคืออะไรเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยมีปากด้วยนะครับแต่ว่าปากมันอาจจะเล็กๆนะปกติมันจะหุบอยู่อะมันจะอ้าปากเฉพาะเวลาที่มันจะกินอะไรเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องราวของ The Devil's Snare หรือว่า Vampire Vine นะของประเทศนิคารากัวนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ในแอฟริกาอย่างเดียวนะในอเมริกาใต้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับที่อเมริกาใต้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเป็นภาษาสเปนนะชื่อว่ายาเทเวโอนะแปลว่ากูเห็นมึงแล้วนะชื่อหลอนมากๆเลยนะโอเคหมดแล้วครับในทวีปแอฟริกาคือจะบอกว่าในทวีปแอฟริกาเนี่ยมันหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง cryptid mythical creature cryptid plants เนี่ยยากมากๆนะครับเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยเอามาลงกันหรือเปล่านะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องภาษาด้วยนะครับเพราะงั้นผมขออนุญาตย้ายทวีปเลยนะครับเพราะว่ามีแค่นี้จริงๆนะถ้างั้นเราไปทวีปต่อไปกันเลยนั่นคือทวีปยุโรปนะครับอันนี้มีแน่นๆแน่นอนโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางถึงทวีปยุโรปแล้วนะซึ่งทวีปยุโรปเนี่ยเป็นทวีปที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะโดยมีสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับโอเคถ้างั้นเราไปสิ่งมีชีวิตแรกกันเลยนะนั่นก็คือ Greenman Greenman เนี่ยถ้าเกิดคุณเคยไปเที่ยวที่แถวอังกฤษเวลส์คอร์นวอลส์สกอตแลนด์อะไรแถวนี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นสิ่งนี้ก็ได้นะจะเป็นหน้าของคุณลุงนะครับที่รอบๆเนี่ยจะเป็นใบไม้นะแล้วก็บางทีเนี่ยในปากก็จะมีใบไม้ออกมาเช่นกันนะครับกรีนแมนเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเทพของเพแกนนะเพแกนเนี่ยคืออะไรผมไม่เคยเล่าให้ฟังนะว่าคืออะไรนะครับแต่ว่าอันนี้จะเล่าให้ฟังสั้นๆเฉยๆนะก็คือสมัยก่อนเนี่ยแถวๆยุโรปอะตอนที่ยังไม่มีศาสนาคริสต์นะครับคนบ้านนอกที่ยุโรปเนี่ยเขาจะเหมือนใช้ชีวิตแบบเพแกนน่ะเขาจะเรียกเป็นแบบนี้นะมันไม่เชิงเป็นศาสนานะครับแต่เป็นเหมือนการใช้ชีวิตแบบหนึ่งนะแล้วเพแกนเนี่ยเขาก็จะมีนับถือเทพของเขาเองเขาก็จะมีพิธีกรรมอะไรของเขาว่างๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะโอเคซึ่งกรีนแมนเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในเทพที่เขานับถือซึ่งสัญลักษณ์ของกรีนแมนเนี่ยคือ
ธรรมชาติและความเจริญงอกงามนะครับถ้าเกิดคุณไปที่ประเทศแถวๆแบบอังกฤษสกอตแลนด์คุณอาจจะเจอตรงสัญลักษณ์กรีนแมนที่หน้าผับก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกรีนแมนเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในยุโรปอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเราไปดูในประวัติศาสตร์ของหลายๆที่เนี่ยที่แบบมาเลที่อิรักเลบานอนอินเดียอะไรอย่างงี้ก็มีกรีนแมนปรากฏอยู่ในตำนานของเขาด้วยนะครับต่อไปนะครับก็คือไดแอดกับฮามาไดแอดนะไดแอดกับฮามาไดแอดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทนางไม้หรือว่าพรายหรือว่าพูดนะครับซึ่งจะมีหลายฟอร์มมากๆเลยนะนอกจากจะมีเป็นฟอร์มดอกไม้แล้วเนี่ยยังมีฟอร์มพืชฟอร์มต้นไม้อะไรหลายๆแบบนะครับสวยงามมากๆลักษณะของไดแอดกับฮามาไดแอดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับที่มีบุคลิกดูมีความขี้อายนะเขาบอกว่า Original Dryad เนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีผมน้ำตาลเชสนัทไม่ก็เป็นสีเขียวหรือว่าสีแดงก็มีบ้างนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนางก็จะปรากฏตัวเป็นสีเขียวทั้งตัวอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไดแอดเนี่ยจะอาศัยอยู่แถวๆพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆนะครับแต่ว่าฮามาไดแอดเนี่ยเขาบอกว่าจะสิงสถิตอยู่ในต้นไม้เลยนะเพราะงั้นถ้าต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยตายนะฮามาไดแอดก็จะตายเช่นกันนะครับในตามตำนานนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดมีใครทำลายป่าไม้ในจุดที่พวกนางดูแลอยู่นะนางก็จะสามารถสาปคุณได้นะครับเช่นสาปให้คุณป่วยจนตายอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเลชี่เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตำนานของสลาวิกนะตำนานของสลาวิกเนี่ยจะเป็นตำนานที่อยู่ในประเทศแถบพวกรัสเซียเช็กโปแลนด์แถวๆนั้นนะครับเลชี่เนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายๆกับเป็นชายที่มีตัวสูงจะมีหนวดเป็นพุ่มไม้นะแล้วก็มีผมที่เป็นสีเขียวแล้วเขาบอกว่าเลชี่เนี่ยไม่มีเงานะแล้วเลชี่เนี่ยจะมีเลือดที่เป็นสีฟ้านะครับซึ่งเพราะงั้นถ้าเกิดเลชี่เขินอายเนี่ยจะไม่ใช่แก้มแดงนะจะเป็นแก้มสีฟ้านะน่ารักเขาบอกว่าเลชี่เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับพวกหมีแล้วก็หมาป่านะครับเรียกว่าเหมือนเป็นพันธมิตรกันนะนิสัยของเลชี่เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างแล้วแต่อารมณ์มากๆบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไปทำลายป่าที่มีเลชี่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยก็อาจจะน่ากลัวได้นะมันอาจจะ aggressive อาจจะรุนแรงได้นะครับแล้วเขาก็ยังมีเล่าให้ฟังอีกนะว่าบางทีเนี่ยเลชี่ก็มีลักพาตัวเด็กบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะปล่อยไปนะไม่ได้ทำอันตรายอะไรนะครับ The Barnacle Tree เขาเล่าให้ฟังว่าแถบยุโรปนะหลายๆประเทศนะครับที่มีบริเวณน้ำนะจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่งอกขึ้นมาเป็นต้นใหญ่นะก็คือเป็นต้นไม้ที่มีลูกทั้งต้นเนี่ยเป็นลูกเพรียงนะครับลูกเพรียงคืออะไรผมก็ไม่รู้นะตอนแรกว่ามันคืออะไรนะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะคือมันคือสิ่งมีชีวิตที่ชอบติดอยู่ตามท้องเรือนะที่มันจะเป็นแบบเป็นรูๆถ้าใครเป็นโรคกลัวรูเนี่ยน่าจะสยองกับสิ่งนี้พอประมาณนะแล้วเขาบอกว่าต้นนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกเพลียงของต้นนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะฟักออกมานะครับเป็นลูกห่านทั้งหมดเลยนะซึ่งสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงยุคเมดิวัลนะครับช่วงที่คนเขาแบบเหมือนสังเกตการณ์กันเองนะว่าเฮ้ยบางสิ่งมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นคล้ายๆกับการเข้าใจผิดของคนสมัยนั้นหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แม่ห่านแบบอะไรวะกูเป็นคนฟักนะเว้ยซึ่งที่ผมเอามาเนี่ยเพราะว่าต้น Barnacle Tree เนี่ยมันแอบดังเหมือนกันนะครับเห็นอยู่ในภาพวาดของ Medieval หลายๆภาพนะแล้วก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกประหลาดดีนะครับต่อไปนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผมชอบนะชื่อว่าซุมสเกเดคาเลนะในภาษาโครเอเชียเนี่ยจะแปลว่า The Forest Girl สิ่งมีชีวิตที่ดูแฟนตาซีขนาดนี้เนี่ยอยู่ในคริปติดหรอ
มันทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะเหตุการณ์แรกนะครับที่คนได้เจอซุมสเกเดคาเลนะเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นในปี1870นะครับมีพี่น้อง2คนเนี่ยที่เขากำลังหลับอยู่ในบ้านหนึ่งนะพี่น้องคู่นี้เนี่ยนามสกุลพาโรวิกนะครับในประเทศโครเอเชียนะซึ่งข้างนอกเนี่ยจะเป็นเหมือนพายุหิมะนะครับแล้วเขาก็เหมือนหลับอยู่ในบ้านสบายนะแล้วมันมีหนึ่งในพี่น้องคนหนึ่งเนี่ยที่เขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะที่กำลังยืนระหว่าง2พี่น้องที่กำลังหลับอยู่นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่สรีระเหมือนมนุษย์นะครับแต่ว่าตัวเล็กกว่านะเรียกว่าเหมือนพอเห็นปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยว่าไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับเรานะครับมีผมที่เป็นสีดำนะแล้วก็มีรูปทรงหัวหรือว่ารูปหมวกเนี่ยเป็นรูปเห็ดนะครับมีหูที่ยาวเหมือนเอลฟ์นะแล้วก็มีแขนที่ถ้าเทียบกับสรีระมนุษย์เนี่ยจะเป็นแขนที่ยาวกว่านะครับแล้วก็ตรงตัวเนี่ยจะเป็นพืชหมดเลยนะแล้วเขาบอกว่าไอ้หนึ่งในพี่น้องนี้เนี่ยแม่งไปจับตัวไอ้ซุมสเกเดคาเลนะสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยก็ตกใจนะครับแล้วก็วิ่งออกไปนอกบ้านนะที่เป็นพายุหิมะแล้ว2พี่น้องเนี่ยก็แบบมันไม่ตายหรอมันออกเป็นที่หนาวขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์แรกนะที่เขาเจอสิ่งมีชีวิตนี้นะครับสำหรับเคสที่2นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะที่เขาจะเดินเข้าไปในป่าเพื่อไปเอาน้ำผึ้งนะครับก่อนที่จะถึงช่วงฤดูหนาวนะแล้วพอเขาไปถึงเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันมีรอยเท้าของคนอยู่เว้ยแล้วเขาก็ตกใจว่าจะมีใครมาแย่งน้ำผึ้งเขาหรือเปล่าแล้วเขาก็หันไปแล้วเขาก็เจอพอดีนะว่าเป็นรูปร่างเหมือนที่2คนนั้นบอกเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะแล้วก็ดูไม่เหมือนมนุษย์ด้วยแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็ตกใจนะครับเขาก็เลยไปหยิบขอนไม้มาแล้วก็ฟาดนะแล้วเขาบอกว่าซุมสเกเดคาเลเนี่ยเหมือนเอามือป้องกันตานะแล้วก็กรีดร้องนะครับซึ่งเสียงกรีดร้องเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนแบบเป็นนกหรือเป็นสัตว์ป่านะซึ่งทำให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขารู้ว่าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยไม่ใช่มนุษย์แน่นอนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนเขาก็เลิกตีแล้วเขาก็กลับบ้านไปโดยที่ไม่เอาน้ำผึ้งแล้วนะอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่2นะครับเขาบอกว่าอุปนิสัยของซุมสเกเดคาเลเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรนะครับบางทีที่มีอากาศหนาวๆเนี่ยนางก็จะมาแบบขออาศัยอยู่หลบหนาวหน่อยแล้วก็ช่วยทำความสะอาดบ้านบางทีก็ทำอาหารบ้างเหมือนกันนะครับจริงๆหลังจาก2เคสที่เล่าไปเนี่ยก็มีคนพบเห็นซุมสเกเดคาเลอีกหลายเคสมากๆนะครับแต่ว่าคนเลิกเจอนะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์World War I นะครับหรือว่าสงครามโลกครั้งที่1นะคนเขาก็เลยคาดคะเนว่าอาจจะโดนล้างทั้งเผ่าพันธุ์ไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะสำหรับสิ่งมีชีวิตสุดท้ายในทวีปยุโรปนะครับนั่นคือสิ่งที่ทุกคนรู้จักดีนะแมนเดรกหรือว่าแมนดรากอราคือใช่ครับถ้าเกิดคุณเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนั่นแหละอันนั้นคือแมนเดรกในตามตำนานที่เขาเล่ากันนะก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆกับพืชที่ตรงรากมันเนี่ยจะรูปร่างหน้าตาเหมือนคนนะครับซึ่งมันจะมีเสียงกรีดร้องที่ทำให้คนเนี่ยอาจจะประสาทหรือว่าสลบหรือว่าตายได้นะครับซึ่งในตามตำนานเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่ามันอยู่ในหมวด cryptid plants นะเพราะงั้นแสดงว่ามีคนเขาเคยพบเห็นจริงเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังซึ่งรูปร่างของแมนเดรกเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าจะมีใบที่คล้ายกระหล่ำปีนะครับแล้วก็จะมีดอกงอกขึ้นมาเหมือนดอกเบลลาดอนน่านะซึ่งเป็นดอกไม้มีพิษนะครับสิ่งที่คนเขาต้องการจากแมนเดรกจริงๆเนี่ยก็คือรากของมันนะเพราะว่ารากมันเนี่ยมีสรรพคุณในการรักษานะแต่ว่าการที่เราจะไปเก็บเกี่ยวแมนเดรกขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเพราะว่าทั้งดอกมันทั้งใบมันทั้งรากมันเนี่ยมีพิษร้ายแรงเพราะงั้นถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญเนี่ยไปสุ่ม4สุ่ม5ดึงมันขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ยคนที่เก็บเนี่ยอาจจะตายตรงนั้นเลยก็ได้นะเขายังมีบอกนะว่าถ้าเกิดยิ่งรากของแมนเดรกเนี่ยเหมือนคนมากเท่าไหร่เนี่ยสรรพคุณมันจะยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้นนะครับถ้าเกิดมีนิ้วมือแล้วก็ดูแบบรูปร่างเหมือนคนอะไรเงี้ยคนเขาจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วแค่แมนเดรกธรรมดาที่ไม่ได้รูปร่างเหมือนคนเนี่ยก็หายากมากๆอยู่แล้วนะคืออย่างนี้นะครับทุกคนบิดาแห่งการแพทย์นะในยุคสมัยกรีกโบราณที่ชื่อว่าฮิปโปเครติสเนี่ยเขาเคยเขียนสูตรหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งมีแมนเดรกเนี่ยเป็นส่วนผสมในนั้นด้วยนะ
และจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ฮิปโปเครติสเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายคนที่มีพูดถึงแมนเดรกด้วยนะจริงๆเรื่องแมนเดรกเนี่ยยังมีอะไรมากมายมีข้อมูลมากกว่านี้อีกนะครับถ้าเกิดใครอยากฟังเนี่ยเดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าให้ฟังเพิ่มนะครับมันยาวมากโอเคอันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นเกี่ยวกับพืชในทวีปยุโรปถ้างั้นเราไปทวีปสุดท้ายกันเลยดีกว่านั่นก็คือทวีปเอเชียนะครับทวีปของเราเองโอเคครับเราก็มาถึงทวีปสุดท้ายแล้วนะนั่นก็คือทวีปเอเชียของเรานั่นเองสำหรับสิ่งมีชีวิตแรกเนี่ยที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยนั่นก็คือ The Vegetable Lamp of Tartary นะครับหรือว่าอีกชื่อของมันเนี่ยก็คือ Baromet นะสิ่งมีชีวิตนี้นะครับทุกคนมันรูปร่างหน้าตาประหลาดเขาเล่าให้ฟังว่ามีชาวยุโรปคนหนึ่งนะครับที่เขามาเที่ยวคิดว่าน่าจะอยู่ในแถวประเทศมองโกเลียแล้วเขาก็กลับไปเล่าให้คนในประเทศเขาฟังนะว่าเขาเจอสิ่งมีชีวิตที่เป็นกึ่งพืชกึ่งสัตว์นะครับก็คือบาโลเมตหรือว่า vegetable lamp of Tartary นะสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยตอนแรกจะเป็นพืชนะครับแล้วก็จะมีคล้ายๆกับก้านงอกขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะมีตุ่มเมล็ดที่คล้ายๆกับเมล็ดเมลอนแล้วเมล็ดนี้เนี่ยก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายแล้วฟักกลายเป็นแกะ バロメッツだ。何もこんなタイミングで現れなくても。แล้วเพื่อนๆคิดว่าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยใช้ชีวิตยังไงนะเขาบอกว่าอีกก้านนั้นเนี่ยมันแข็งแรงมากๆนะแล้วก็มันสามารถบิดงอได้ด้วยมันจะงอลงมาจนถึงพื้นจนแกะเนี่ยสามารถกินหญ้าได้แล้วแกะก็จะกินหญ้าอันนั้นคือการใช้ชีวิตของมันแล้วถ้าเกิดต้นไม้ตายเนี่ยแกะก็จะตายเช่นกันนะครับเขาบอกว่าเลือดของแกะเนี่ยมีรสชาติที่หวานมากๆแล้วก็เขานิยมเอาขนแกะเนี่ยเอามาทำเสื้อผ้านะครับคนท้องถิ่นที่นั่นนะนอกจากคนเนี่ยจะชอบบาโรเมตแล้วเนี่ยอีกสัตว์หนึ่งที่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือหมาป่านะครับมันชอบกินบาโรเมตโอเคสำหรับสิ่งมีชีวิตต่อไปนะครับก็คือคาปรีเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วจะอาศัยอยู่ในป่าลึกลักษณะของคาปรีเนี่ยจะเป็นชายที่ขายาวขนเยอะชอบนั่งอยู่บนต้นไม้แล้วก็สูบซิก้านะครับทำไมคูลล่ะซึ่งเขาบอกว่าคาปรีเนี่ยจะสวมเข็มขัดอันนึงนะที่สามารถทำให้มันหายตัวได้นะครับนิสัยของคาปรีเนี่ยมันมีหลายอย่างนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้ร้ายกาจอะไรมากนะครับแค่อาจจะมีแบบแกล้งนักเดินทางแถวๆนั้นบ้างหรือว่าจะทำให้คนหลงป่าเล่นๆบ้างถ้าทำให้หลงป่านี่ก็อันตรายเหมือนกันนะก็อาจตายได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเรายังพอสามารถ make friend กับมันได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งสมมุติถ้าเกิดเราเข้าไปในป่าเนี่ยในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเราเห็นควันเยอะๆเนี่ยแถวๆนั้นเนี่ยอาจจะมีคาปรีอยู่ก็เป็นไปได้นะครับต่อไปนะครับนั่นก็คืออยู่ในประเทศจีนนะนั่นก็คือต้นฝูซางผมต้องขออภัยในสำเนียงจีนของผมด้วยนะครับ เขาบอกว่าในประเทศจีนนะทางใต้ของภูเขาหยางกูตอนเหนือของเมืองเฮชือกลางแม่น้ำร้อนระอุจะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือต้นฝางชู ฝูซางจะมีต้นที่ชื่อว่าฝูซางนะครับเมื่อกี้พูดผิด ต้นฝางชูเขาบอกว่าต้นฝูซางเนี่ยจะเป็นคล้ายๆต้นมัลเบอรี่ใหญ่ๆนะครับแล้วจะมีกิ่งก้านที่ดูแข็งแรงแล้วกิ่งบนสุดเนี่ยมันจะแขวนพระอาทิตย์ดวงใหญ่ไว้นะแล้วกิ่งกลางจนถึงกิ่งล่างเนี่ยจะแขวนดวงอาทิตย์อีก9ดวงนะครับซึ่งมันจะสลับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ไปเรื่อยๆนะตามตำนานเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ามีนักธนูคนหนึ่งนะครับที่เขายิงสอยดวงอาทิตย์ลงมานะครับ9ดวงแล้วทำให้เกิดโกลาหลนะทำให้สะพานระหว่างสวรรค์โลกแล้วก็นรกเนี่ยเสียสมดุลนะครับซึ่งต้นฝูซางเนี่ยผมเอามาจากหนังสือของจีนนะที่ชื่อว่า
ซานไห่จริงนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งแนะนำมานะผมต้องขอบคุณมากๆเลยเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่กลิ่นแรงมากๆนะถ้าเกิดใครเนี่ยชอบกลิ่นหนังสือนะครับแนะนำนะเล่มนี้นี่สูตรให้เต็มที่เลยนะครับสิ่งมีชีวิตต่อไปนะครับอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะนั่นก็คือโคดามะนั่นเองถ้าเกิดคุณเคยดูหนังเรื่อง Princess Mononoke ของสตูดิโอจิบลีเนี่ยจะเคยเห็นโคดามะนะโคดามะเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบอยู่เป็นกลุ่มนะครับแล้วจะสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ต่างๆในป่านะซึ่งบางทีมันก็จะออกมาเดินเล่นบ้างเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นมันง่ายๆขนาดนั้นนะเราอาจจะไม่ได้เห็นมันแต่ว่าเราจะได้ยินเป็นเสียงแทนนะครับจะเป็นเสียงเอ็กโคในป่านะครับซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเชื่อว่าโคดามะเนี่ยเป็นผู้ที่ปกป้องป่านะครับถ้าเกิดเขาเชื่อว่ามีต้นไม้ไหนเนี่ยที่มีโคดามะสิงสถิตอยู่นะเขาจะเอาเชือกศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชื่อว่าชิเมนาวะเนี่ยไปผูกรอบๆต้นไม้นั้นนะเพื่อเป็นการบอกให้คนรู้ว่าต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งถ้าเกิดคนไปตัดต้นไม้ในป่าเนี่ยแล้วต้นไม้เลือดออกเนี่ยน่าอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยอาจจะมีโคดามะสิงสถิตอยู่ซึ่งถ้าเกิดเราไปตัดเข้าเนี่ยก็จะนำพาสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าโชคร้ายมาด้วยนะสำหรับสิ่งมีชีวิตต่อไปจินเมนจูซึ่งสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยจะถูกจัดในประเภทโยไคแต่ว่าไม่ได้มีแค่ในประเทศญี่ปุ่นนะที่ประเทศจีนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับจะเป็นต้นไม้นะครับที่มีผลเป็นรูปหน้าคนนะแล้วเขาบอกว่ารูปหน้านี้เนี่ยยิ้มได้ด้วยนะครับแล้วนอกจากยิ้มได้เนี่ยขำได้ด้วยเขาเล่าให้ฟังว่าบางทีเนี่ยมันขำแรงนะครับขำแรงมากจนแบบหลุดลงมาจากต้นเลยนะถ้าเกิดผลมันหล่นลงมาจากต้นไม้นะครับแล้วเราอยากจะกินผลของต้นจีนเมนจูเนี่ยถ้าคุณกล้ากินนะรสชาติของผลมันเนี่ยจะมีรสหวานอมเปรี้ยวนะครับตอนที่ผมหาข้อมูลเกี่ยวกับจีนเมนจูเนี่ยมันทำให้ผมเจอสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆกับต้นนี้นะก็คือสิ่งมีชีวิตต่อไปนะครับวักทรีเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่สามารถพบเจอได้แถบอินโดแล้วก็ประเทศแถบเปอร์เซียนะครับซึ่งเขาเล่าให้ฟังอีกว่าเขาไปรับต้นไม้นี้เนี่ยมาจากประเทศอินเดียนะลักษณะของวักทรีเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีผลเป็นรูปหน้าคนเขาบอกว่ามันจะไม่ใช่แค่เป็นหน้าคนนะบางทีก็จะเป็นรูปผู้หญิงเลยนะเป็นหุ่นผู้หญิงเลยแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นหัวสัตว์อย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ที่เหมือนกันเนี่ยก็คือต้นไม้ต้นนี้เนี่ยผลของมันเนี่ยสามารถพูดได้นะแต่ว่าต้นนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะร้องนะครับเหมือนกรีดร้องนะเป็นคำว่าวากซึ่งในภาษาเขาเนี่ยแปลว่ากรีดร้องคือได้ผมเดาเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆแบบแวกในภาษาไทยนะเหมือนเป็นเสียงของการร้องนะครับแวกอันนี้ก็คือวากทรีนะครับนางตะเคียนในประเทศไทยนางตะเคียนซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะเรียกว่านางตะเคียนทองตามตำนานนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าถ้าแถวไหนเนี่ยที่มีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่เนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยจะค่อนข้างสะอาดเหมือนมีคนมาทำความสะอาดตลอดเวลานะซึ่งลักษณะของนางตะเคียนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงไทยนะครับที่มีผมสีดำผมดูคุณภาพดีดูแพนทีนนะครับ หน้าตาสะสวยแล้วก็ดูมีความสะอาดสะอ้านซึ่งบางคนก็จะบอกว่าเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดต้นไหนเนี่ยที่มีนางตะเคียนอยู่นะสิงสถิตอยู่แล้วต้นนั้นไปทำอย่างอื่นต่อเช่นเอาไปทำบ้านหรือเอาไปทำเรือเนี่ยนางก็จะตามไปด้วยนะครับสมัยก่อนนะครับมีคนที่เขานั่งเรือในคูน้ำนึงซึ่งเขาก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้นะตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อตรงนั้นว่าคูไม้ร้องซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาได้รู้ว่าไอ้เรือที่เขานั่งเนี่ยมันทำจากต้นตะเคียนทั้งหมดนะ
แล้วก็จะมีคนเล่าอีกว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเอาไปทำเป็นอะไรก็ตามอย่างเช่นบ้านหรือไม้อย่างเงี้ยแล้วเราไม่ดูแลให้ดีเนี่ยนางตะเคียนจะเหมือนแบบร้องไห้เศร้าโศกครับคนจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้บ่อยๆนะต่อไปนะครับนั่นก็คือนางตะนีหรือว่าผีตะนีนั่นเองที่ทุกคนรู้จักดีเพราะเราเคยได้ยินนางตะนีมามากแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เรามาฟังกันดีกว่าว่าประวัติของนางตะนีเนี่ยเป็นยังไงนะครับลักษณะของนางตะนีหรือว่าผีตะนีเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงที่หน้าไทยๆสวยๆผมยาวสีดำครับทาปากสีแดงนะแล้วก็มีฝ่ามือฝ่าเท้าที่เป็นสีแดงอ่อนก็คือสวยอะแล้วก็ชอบนุ่งสบายเป็นสีใบตองอ่อนแล้วก็นุ่งจงกระเบนสีใบตองเข้มนะครับคือเขาบอกว่าเวลาใครเจอเนี่ยก็จะต้องทึ่งกับความงามของนางตะนีมากๆนะแล้วเขาบอกว่านางตะนีเนี่ยจะไม่ได้เดินที่พื้นนะครับนางจะเหมือนแบบเท้าลอยจากพื้นนิดหนึ่งนะเขาบอกว่าผีตะนีหรือนางตะนีเนี่ยจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยพันตะนีนะครับซึ่งถ้าเกิดลักษณะของต้นกล้วยตะนีอันนั้นเนี่ยอวบเนี่ยนางตะนีก็จะมีรูปร่างที่อวบเช่นกันนะหรือว่าถ้าเกิดต้นนั้นเนี่ยผอมๆเนี่ยนางตะนีก็จะมีรูปร่างที่ผอมเหมือนกับต้นนะครับซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมปลูกต้นกล้วยพันตะนีไว้แถวๆบ้านเท่าไหร่เพราะเขากลัวกันนะซึ่งเขาบอกว่าตามตำนานนะครับนางตะนีเนี่ยจะโผล่มาในวันที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วถ้าเกิดมีชายคนไหนเจอเนี่ยก็จะแบบโอ้สวยมากๆแบบแล้วก็อาจจะมีอะไรกับนางได้นะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเคยมีอะไรกับนางแล้วเนี่ยแล้วคุณเนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่านางตะนีเนี่ยเป็นมหาหึงนะเขาจะตามไปหักคอคุณทันทีนะครับเว้นแต่ว่าถ้าเกิดคุณขออนุญาตนางตะนีก่อนว่าเราขอมีเมียน้อยได้ไหมแล้วนางตะนีบอกว่าก็ได้อย่างเงี้ยก็คือเขาอนุญาตนะครับแต่ว่าคุณต้องให้นางตะนีเป็นเมียหลวงนะแล้วเมียใหม่เนี่ยเป็นเมียน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรที่จะเป็นสามีภรรยากับนางตะนีนะเพราะว่านางตะนีเนี่ยเป็นพูดประเภทโอปาติกะนะครับคล้ายๆกับเป็นพูดที่เหมือนเกิดบนโลกแต่ว่าไม่มีร่างนะเพราะงั้นแบบการแต่งงานกันเนี่ยมันเหมือนมันต้องแชร์พลังงานกันแล้วแบบพลังงานของพูดเนี่ยมันจะอ่อนกว่ามนุษย์นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดผู้ชายแต่งงานกับนางตะนีไปเนี่ยมันเหมือนมันจะแชร์ energy กันแล้วว่าต้องส่งไปให้นางเยอะหน่อยแล้วผู้ชายก็จะมีพลังงานที่อ่อนลงเหมือนศาสตร์ของยินกับหยางในประเทศจีนนะแล้วพอผู้ชายมีพลังอ่อนมากๆเนี่ยก็อาจจะอ่อนแอแล้วก็ตายในที่สุดได้นะครับเพราะงั้นหนุ่มไทยระวังกันนะครับถ้าเกิดเจอนางตะนีเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะโอเคต่อไปนะครับคือสิ่งมีชีวิตสุดท้ายในทวีปเอเชียของเรานะครับนั่นก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่นะมักกะรีผลหรือว่านารีผลมักกะรีผลเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่มีรูปร่างเหมือนต้นไม้ธรรมดาแล้วก็จะมีใบเนี่ยคล้ายๆใบมะม่วงแต่ว่าขนาดใบเนี่ยจะใหญ่เท่ากับใบกล้วยนะครับแล้วก็จะมีผลออกมาเป็นรูปผู้หญิงนะโดยที่ส่วนหัวเนี่ยจะติดอยู่กับใบข้างบนซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่ผลมันยังอ่อนๆอยู่เนี่ยเราจะเห็นเป็นใบนะครับแล้วก็มีขาคู่งอกมาอย่างนี้นะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นรูปคนแต่ว่าพอผ่านไปสักพักเนี่ยพอมันเริ่มฟูมฟักมันเริ่มโตเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปผู้หญิงเปลือยถึงมันจะดูรูปร่างเหมือนมนุษย์นะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นมนุษย์นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยไม่ได้มีกระดูกอะไรทั้งสิ้นนะเป็นเหมือนผลไม้ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันสามารถส่งเสียงได้ด้วยนะแล้วก็ผลของมันเนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากๆนะครับผมไปอ่านตำนานมาเนี่ยพวกฤาษีหรือผู้ชายเนี่ยแย่งผลของนารีผลกันแบบน่ากลัวคือผลของนารีผลเนี่ยพอมันสุกแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ7วันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเหี่ยวเน่าเหมือนผลไม้ทั่วๆไปนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาทั่วโลกแล้วนะว่าทั่วโลกที่เราอยู่เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์พิเศษที่เป็นเกี่ยวข้องกับพืชเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่อย่างเช่นเคยนะครับก่อนจะจบเนี่ยผมมีแถมให้อีกนิดนึงนะนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับพืชในเกมนะครับเอาจริงๆนะครับไอ้พวกสิ่งมีชีวิตพืชในเกมเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจของผมในการทำคลิปนี้นะ
Finally, we're out. But what the hell is that thing? Watch out! Lisa, this way. I'm not ready to be pushing up daisies just yet. โอเคครับทุกคนก็จบแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ตอนทำเนี่ยสนุกมากๆเลยนะแล้วทำไปทำมาเนี่ยหันมาดูเวลาอีกที40กว่านาทีโหช็อกมากตอนแรกคิดว่าคลิปนี้จะประมาณแบบ20กว่านาทีประมาณนี้เฉยๆนะโอ้ my god หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้เหมือนกับผมนะครับโอเคก็เพื่อนๆก็ไปหาพืชผักๆเนี่ยมากินนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ